นี้มาพบกับช่อง Pumpkin Duck นั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Cooking Battle กันนะคะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยก่อนจะชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเข้าสู่การ Battle โอเคค่ะติ๊กตอกโอเคเริ่มแล้วนะจ๊ะสตรอเบอรี่หั่นสตรอเบอรี่หั่นสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็ไปเอาคิวีสและชอร์สขโมยจานเพื่อนก่อน โอเคค่ะเราจะหั่นกีวีนะคะนี่จ้ะแล้วเสิร์ฟตอนนี้ทีมเรานำแล้วค่ะทุกคนก็ไม่อยากจะโม้นะโอเคค่ะทีมเรากำลังนำอยู่นะคะเราต้องระวังตัวหลุมนี้นะถ้าเราพลาดเราก็จะตกทันทีค่ะมันคือลาวาชีสปะสีเหลืองๆส้มๆลาวาผสมชีสโอเคค่ะสตรอเบอรี่กับกีวีค่ะเสิร์ฟก็อยู่แล้วนะทีมเรายังไงก็ชนะค่ะโอเคเราจะมาทำสตรอเบอรี่กับกีวีเหมือนเดิมจ้ะหั่นกีวีให้เพื่อนด้วยเนาะโอเคเอากีวีวางไว้เอาสตรอเบอรี่วางไว้นี่ก่อนหั่นกีวีชับนี่ค่ะเราตายแล้วกีวีที่หั่นเมื่อกี้ล่ะโอ้อะไรเนี่ยโอเคค่ะหั่นใหม่ทีมนั้นยังห่างเราอยู่นะคะโอเคหั่นใหม่ไว้นี่ก่อนฮัลโหลต่อหน้าต่อตาทำกันได้ไงเนี่ยฮะเพื่อนร่วมทีมนะทำไมถึงทำแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นคนดีโอเคจับวิ่งแล้วพี่ตูดตายไม่ทันดูอีกแล้วโอเคค่ะยังไงเราก็นำอยู่แล้วเนาะเรานำโด่งเลยค่ะเดี๋ยวหั่นกีวีก่อนไอเนี่ยอุตส่าห์จะขโมยโอเคค่ะต่อไปหั่นสตรอเบอรี่ชับเอากีวีฉันหายฮัลโหลช่วงไฟนอลไทม์แล้วค่ะทุกคนเป็นช่วงชี้วัดชะตาแล้วค่ะโอเคเป็นคนมีระเบียบวินัยค่ะล้างจานไม่ล้างฝั่งนู้นนะคะโอ้โหสถานการณ์กำลังคับขันทุกท่านเตรียมตัวระวังไปไม่ใช่แล้ว27 26 25จะมัวแต่นับอะไรเนี่ยทำไมไม่รีบผ่านฮะไม่โอเคค่ะเสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟผิดที่ต่อไปสตรอเบอรี่ค่ะหั่นเร็ว6 5 4 3 2 1เสิร์ฟไม่ทันโอเคค่ะและแล้วทีมเราก็ชนะจ้าขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้ทีมเราชนะโอเคถ้าอยากให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจุ๊บจุ๊บ